สารที่มันออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทที่ทำให้เกิดอาการเสพติดมันคืออะไรนะครับก็คือเป็นสารประกอบทางเคมีนะครับมันมีสูตรทางเคมีมากมายนะฮะที่พอคนนั้นเขาได้รับเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะทางไหนทางกินทางฉีดทางแปะทางสูดอะไรเงี้ยฮะก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพจิตใจนะฮะคำว่าสภาพจิตใจก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ความคิดพฤติกรรมนะครับยกตัวอย่างเช่นคนเราเวลาดื่มเหล้าเข้าไปมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะมันก็ทำให้อารมณ์มันเคลิ้มถูกไหมฮะมันมึนมันเมานะฮะอาจจะพูดคุยมากขึ้นนะฮะเต้นมันขึ้นนะจากคนที่เก็บตัวหงิมก็กลายเป็นคนพูดเยอะนะบางคนร้องไห้ออกมาเนี่ยนะอันนี้คือเป็นสารที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมและอารมณ์และความคิดบางอย่างนะครับคนที่สูบบุหรี่เขาได้นิโคตินจากบุหรี่เข้าไปนะฮะทำให้ความคิดเขาแล่นเร็วมากขึ้นเวลาคิดงานสร้างสรรค์ก็คิดออกนะฮะหัวมันไบรท์มากขึ้นนะฮะทำให้อารมณ์สดชื่นขึ้นอันเนี้ยเป็นสารที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพจิตใจนะก็คืออารมณ์ความคิดพฤติกรรมนะแต่ว่าถ้าเป็นยาหรือเป็นสารที่มันไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็อย่างเช่นยาฆ่าเชื้อที่เวลาเราทานตอนเจ็บคอแรงๆนะครับกินเข้าไปมันก็ฆ่าเชื้อในลำคอนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์อะไรนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของความคิดหรือว่าพฤติกรรมอะไรกินเข้าไปก็กินอย่างนั้นแล้วก็หายจากหวัดไปนะครับหรือเป็นยาลดน้ำตาลของเบาหวานนะฮะกินเข้าไปปุ๊บระดับน้ำตาลมันก็ตกแต่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ความคิดพฤติกรรมอะไรนะฉะนั้นพอแยกออกนะครับทีนี้สารต่างๆมันก็จะมีฤทธิ์เสพติดต่างกันนะครับถามว่าเมื่อไหร่ที่เรียกว่าเสพติดนะครับก็คือใช้ไปเรื่อยๆเราเริ่มต้องมีเพิ่มขนาดขึ้นนะฮะเช่นจากดื่มเหล้านะฮะแค่แก้วเดียวตอนแรกก็เมาละพอดื่มติดกันนะฮะดื่มมันแทบทุกวันเลยนะครับผ่านไปสัก6-7 เดือนปุ๊บแก้วเดียวเริ่มไม่เมาเริ่มไม่มันเริ่มไม่เคลิ้มนะก็ต้องเพิ่มเป็น2แก้วนะดื่มไปอีกสัก 2-3 ปีนะฮะก็2แก้วก็เริ่มเหมือนดื่มน้ำเปล่าละก็ต้องเพิ่มเป็น3แก้วเพื่อให้มันเมามากขึ้นอันนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นอาการดื้อสารซึ่งเป็นอาการแบบหนึ่งของอาการเสพติดได้นะครับ2ก็คือมีความคิดหมกมุ่นเกี่ยวกับการใช้สารนะฮะเช่นติดแอลกอฮอล์แล้วพอช่วงที่ไม่ได้ดื่มเนี่ยมันก็คิดวนไปวนมาว่าเดี๋ยวกลับไปจะไปซื้อเหล้ามากินอะไรยังไงนะฮะคิดถึงตอนที่ดื่มตอนที่มันเมามันเคลิ้มนะฮะแล้วหมกมุ่นในขณะที่ทำงานอยู่นะครับเป็นการใช้สารที่เริ่มมีผลกระทบทางลบแล้วแต่ยังหยุดใช้ไม่ได้นะครับเช่นดื่มเหล้าจนกระทั่งมีตับอักเสบนะครับเป็นตับแข็งแล้วนะครับเคยมีอาเจียนเป็นเลือดนะฮะอยากจะหยุดแต่มันก็หยุดไม่ได้นะครับเพราะมันติดไปแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะหนึ่งของอาการเสพติดนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่มีอาการติดพวกสารเนี่ยเวลาที่หยุดสารทันทีนะหยุดดื่มหยุดสูบนะครับหยุดใช้นะครับก็จะมีอาการถอนได้ที่เขาเรียกว่าเป็น withdrawal symptom ทางภาษาอังกฤษนะครับซึ่งอาการถอนก็ทำให้เกิดอาการไม่สบายตัวนะฮะไม่สบายใจจนต้องกลับไปใช้สารใช้ยาเสพติดเรื่อยๆนะครับ